รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยพวกเรามาติวเข้มเติมเต็มความรู้ร่วมกันพิชิตสู่จุดหมายอันกว้างไกลสร้างแรงบันดาลใจไขว่คว้าประสบการณ์พวกเรามาติวเข้มเติมเต็มความรู้ร่วมกันสานฝันสู่อนาคตอันยิ่งใหญ่เพิ่มพูนด้วยวิชาเตรียมพร้อมความมั่นใจสู่เส้นทางมหาลัยในฝัน สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับรายการที่จะพาติวเตอร์ระดับชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับมาติวเข้มให้กับน้องๆแบบจัดเต็มกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาไปติววิชาคณิตศาสตร์ A Level นะครับกับอาจารย์เมธอุ่นเรือนนั่นเองนะครับตอนนี้อาจารย์เมธนะครับพร้อมแล้วนะครับถ้าน้องๆทุกคนพร้อมแล้วเหมือนกันก็ไปติวกันได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้วันนี้พบกับพี่เมธอีกครั้งนะครับในสาระของวิชาคณิตศาสตร์นะครับในเอกสารฉบับนี้นะครับน้องจะได้เรียนเรื่องเซตนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับจะเป็นเรื่องของอนุกรมนะครับน้องอนุกรมจำกัดเลขคณิตรวมถึงเรื่องของลำดับเลขคณิตนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับน้องสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ที่นะครับผม www.etvthai.tv นะครับนะครับเดี๋ยวเราจะมาทบทวนเนื้อหาก่อนที่เราจะตะลุยข้อสอบกันนะครับน้องเชื่อว่าหลายๆคนนะครับยังไม่ได้ท่องสูตรยังจำสูตรไม่ได้ถูกต้องไหมเอ่ยไปจ้าน้องๆนะครับตัวอนุกรมเลขครับผมจะต้องใช้สูตรดังนี้ครับได้แก่ SN n ส่วน2นะครับ A1 บวก AN จ้าลืมจ้าจดความหมายครับน้อง ASN คือผลรวมนะครับ/อนุกรมครับอนุกรมหมายถึงชุดของตัวเลขหลายๆตัวนะครับที่มาบวกกันตัว n นะครับแปลว่าจำนวนพจน์ครับตัว A1 ครับหมายถึงพจน์แรกนะครับแล้วตัว AN ครับน้อง AN ก็แปลว่าพจน์ทั่วไปนะครับแต่ในพาร์ทนี้ครับอยากให้น้องๆจำว่านะครับพจน์สุดท้ายครับผมนะครับเขียนสูตรแล้วต้องจำตัวแปรแต่ละตัวให้ได้ด้วยนะครับน้องสูตรที่2ให้เราจะใช้นะครับไปรุ่นได้แก่นะครับ SN n ส่วน2นะครับ 2A1 ตรงนี้ดูดีๆนะฮะวงเล็บนะครับน้องวงเล็บ n ลบ1คูณด้วยตัวดีนะครับเพราะชอบมีเด็กสงสัยมันตัว c หรือเปล่าครับพี่ไม่ใช่ครับวงเล็บนะครับน้องวงเล็บ n ลบ1คูณด้วยตัวดีความหมายเดิมเลย SN คืออะไรครับผลรวมอนุกรมนะครับตัว n ครับน้องจำนวนพจน์ A1 แปลว่าอะไรครับพจน์แรกเหมือนเดิมเลยใช่ไหมนะครับตัว n ก็คืออะไรครับจำนวนพจน์แต่มีตัวแปรปรากฏเพิ่มเติมอีก1ตัวจ้าตัวดีครับเด็กๆ d different d different แปลว่านะครับผลต่างครับผมตัวผลต่างเราจะหาจากพจน์หลังลบกับพจน์ข้างหน้าครับพจน์หลังลบข้างหน้าตัวอย่างเช่นซ่อง4 6 8 10 2 4 6 8 10ครับเด็กๆพจน์แรกก็แปลว่าอะไรครับทุกคนตัวที่1โอเค AN หมายถึงอะไรเอ่ย AN แปลว่าตัวท้ายตามสีเหลืองเลย Yellow ของเรานะครับตัว D different ตัว D different ผลต่างน้องๆตัวเลขเขาเพิ่มขึ้นทีละ2แต้ม2แต้มบวก2บวก2ถูกต้องไหมครับแสดงว่าตัวดีของเราตามไฮไลท์เลยครับน้องเป็น2จ้า
ตัว n แปลว่าจำนวนพจน์ทั้งหมดครับนับครับเด็กๆ1 2 3 4 5นี่ครับมี5ตัว n เท่ากับ5นั่นเองตามทันไหมครับแต่ในเรื่องนี้นะครับน้องเรามักจะใช้สูตรในบทของลำดับเลขคณิตด้วยครับทุกคนและในเรื่องนี้ครับน้องๆต้องใช้สูตรนี้ด้วยครับผมนั่นคือเรื่องของลำดับเลขคณิตครับตัวลำดับเลขคณิตนะครับน้องจะต้องใช้สอบ TGAT ด้วยนะครับตัวข้อสอบ TGAT จะมีอนุกรมตัวเลขที่มีการเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นเท่ากันหรือไม่เท่าก็ได้แต่ถ้าเกิดตามเนื้อหาของลำดับเลขอนุกรมเลขนะครับต้องเพิ่มขึ้นเท่ากันโอเคนะครับสูตรลำดับเลขครับน้องได้แก่ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1ดีจ้านะครับ an เท่ากับ a1 บวกด้วยวงเล็บนะตรงนั้นคือวงเล็บนะครับน้องวงเล็บ n ลบ1คูณด้วยตัว d ครับความหมายให้ไปแล้วเรียบร้อยครับผมแต่พี่เมธก็จะมีหลักการใช้งานนะครับสูตรแต่ละสูตรครับน้องถ้าให้แนะนำเลยนะครับสูตรซ้ายควรใช้ตอนไหนควรใช้ก็ต่อเมื่อรู้ตัวท้ายครับนี่จ้ะรู้ตัวท้ายแต่ถ้าเราไม่รู้ตัวสุดท้ายครับน้องๆสามารถใช้สูตรทางด้านขวามือได้ครับเด็กอันนี้เป็นหลักการใช้งานในแต่ละสูตรนะครับแต่พวกเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ว่าน้องจะใช้สูตรซ้ายสูตรขวานะครับจริงๆแล้วคำตอบมันก็สามารถหาค่าได้ครับทุกคนโดยคนที่คิดเรื่องนี้นะครับคิดได้ตั้งแต่ป .1 ครับที่เขาเขียนสูตรให้น้องเรียนทุกวันนี้นะครับก็คิดได้ตั้งแต่ป .1 เลยเดี๋ยวพี่เล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนว่าที่มาที่ไปของสูตรนี้มาจากไหนเผื่อวันหนึ่งนะครับหนูเข้าห้องสอบแล้วหนูลืมว่าสูตรมายังไงจำยังไงนะครับตอนป .1 ครับเด็กมีครูคณิตศาสตร์คนหนึ่งครับเขาเขียนโจทย์ข้อนี้บนกระดานครับ1บวก2บวก3บวก4บวกจุดบวก98บวก99บวก100แล้วเด็กคนนี้ครับเขาตอบได้เลยเขาคำนวณเลยเขาก็ตอบครูก็งงว่าเขารู้ได้ไงนะครับครูก็คิดว่าเด็กป .1 อายุ7ขวบจะมาบวกเลขทีละตัวน้อง1บวก2เป็น3 3บวก3เป็น6ยังไงทุกคนไม่ครับแนวคิดของเด็กคนนี้เขามองตัวเลขแบบนี้จ้ะหน้าหลังรวมกัน101ถูกไหมครับตัวหน้าตัวหลังรวมกัน101นี่ตัวหน้าตัวหลังรวมกันก็ยังเป็น101ถูกต้องไหมครับทุกคนและตัวเลขของเรามีทั้งหมด100ตัวแต่ว่าเกิดการจับคู่50 คู่นี่คือแนวคิดที่เขาคิดตั้งแต่ป .1 ครับพอเขาโตขึ้นเขาก็มานั่งเขียนมานั่งพิสูจน์สูตรแล้วน้องนะครับว่ามันสามารถนะครับพิสูจน์สูตรอะไรได้ต่อโดยสูตรที่เขาใช้ได้แก่นะครับสูตรนี้ไง s n n ส่วน2 a 1บวก a n ตัว n แปลว่าจำนวนพจน์ใช่ไหมครับมีทั้งหมด100พจน์พอเราเอาเลข100ไปหาร2ครับทุกคนเห็นตัวเลขเปล่าตรงตามไฮไลท์พอดีเลย100หาร2เป็น50จำง่ายถัดมาครับทุกคน a1 แปลว่าตัวแรกก็จะเป็นเลข1นี่ใส่1เข้าไป an แปลว่าตัวท้ายนะครับตัวท้ายก็คือ100ใช่ใส่เลข100เข้าไปในสูตรครับทุกคนเห็นไหมครับสูตรเกิดมาจากแนวคิดเมื่อสักครู่ครับหน้าหลังนะครับรวมกันนะครับแล้วก็เอามาดูจำนวนคู่และเอาตัวเลขมาคูณกันชัดนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดให้ชัวร์นะครับจำสูตรดีกว่าน้องๆนะครับขออนุญาตลบตรงนี้ออกนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปลุยแบบฝึกหัดพร้อมกับข้อสอบกันเลยครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับไปข้อแรกครับข้อสอบบอกว่าครับจงหาผลบวก10พจน์แรกเอ๊ะแต่โจทย์ให้มากี่พจน์1 2 3 4 5ไม่ครบนี่แสดงว่ามันต้องมีต่อใช่ไหมจุดสูตรเมื่อสักครู่ครับมีอยู่2ตัวแต่จุดหมายถึงเราไม่มีพจน์สุดท้ายใช่ไหมน้องอ้าวเลือกใช้สูตรให้ถูกสิครับสูตรที่ควรใช้ได้แก่ไป SN n ส่วน2นี่ครับ 2a1 บวกกับ n ลบ1ดีจ้าตัว n หมายถึงครับจำนวนพจน์10พจน์แรก10ส่วน2 2a1 ครับผมนะครับ2คูณกับเลข3เพราะเลข3เป็นตัวเลขตัวแรกสุดนี่จ้า n ลบ1 n ลบ1น้อง10ลบ1จ้าเป็น9 d doc คืออะไรครับพี่ d different แปลว่าผลต่างครับ different แปลว่าผลต่างครับจากเลข3ไปเลข7มันบวก4จริงไหมจาก11ไป15เขาก็บวก4ครับน้องนี่ครับคูณ4ครับลองคำนวณดูนะครับเด็ก10หาร2จิเมทชอบเก็บเลข10ไว้ในวงเล็บครับผมคูณกันได้6ครับบวกกับ36ครับถูกไหมครับต่อมาเลข10เพียงคงเก็บเขาไว้เหมือนเดิม6บวกกับ36ครับกลายเป็น42เอาเลข2ไปตัด42ครับน้องครึ่งหนึ่งแฟบครึ่งของ4คือ2ชะครึ่งของ2คือ1อีอะนะครับทำไมให้แม่ชอบเก็บเลข10น้องเห็นหรือยังครับมันคูณง่ายน้องอะไรก็ตามที่คูณ10เราก็แค่เติม0เข้าไปครับข้อ1ครับตอบ210นั่นเองครับผมใครจดเสร็จแล้วเรียบร้อยไปรอเพื่อนๆนะครับผมที่ข้อ2ได้เลยครับผมทำล่วงหน้าได้เลยนะครับน้องโจทย์ข้อนี้เคยเป็นข้อสอบเก่านะครับเป็นข้อสอบนานมาแล้วแต่พี่เห็นว่าข้อนี้เอาไปติวโรงเรียนไหนก็ตามเด็กตอบผิดกันหมดเลยทั้งโรงเรียนก็ยังเคยมีเลยครับน้องนะครับข้อนี้ครับน้องจุดแปลว่าไม่รู้ตัวท้ายเลือกใช้งานสูตรให้เป็นครับเริ่มต้นด้วยการเขียนสูตร SN n ส่วน2ไป 2a1 มาบวก n ลบ1 d ค่อยๆทวนความหมายค่อยๆจำรายละเอียดของตัวแปรแต่ละตัวครับ n number ภาษาอังกฤษจำนวนพจน์20ตัว20ส่วน2 2a1 ครับ2คูณพจน์แรกครับ2คูณ15นี่จ้า n ลบ1 n ลบ1นี่คือ n 20ลบ1ครับเป็น19จ้าค่าดีแหละครับน้องไหนลองตอบในใจสิส่งเสียงก็ได้ครับทุกคนค่าดีในข้อสอบข้อนี้มีค่าเป็นใครที่กำลังจะตอบว่า 1.5 ผิดนะครับในข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องพูดว่าลบ 1.5 ลบ 1.5 ครับน้องๆเห็นความต่างระหว่างโจทย์ข้อที่แล้วกับข้อนี้ไหมฮะข้อเมื่อสักครู่ให้น้องได้เรียนมาตัวเลขเขาเพิ่มขึ้นเราเอาตัวหลังไปลบตัวหน้าค่าดีจะเป็นบวกชัดเจนจ้าแต่ในข้อนี้ตัวเลขมันลดลงนะครับทุกคนแสดงว่าค่าดีต้องติดลบถูกต้องไหมครับเด็กมักจะผิดที่ตัวดีตรงนี้เลยครับน้องนี่จ้าเป็น19คูณด้วยเลขลบ 1.5 จุดอ่อนของเด็กยุคนี้เลยสัมผัสได้ว่าเด็กคูณเลขที่เป็นจุดทศนิยมไม่ค่อยแกร่งน้องๆลองคูณเลขดูนะครับว่า19คูณด้วย 1.5 มีค่าเท่าไหร่เดี๋ยวให้เม็ดคิดเลขข้างหน้ารอน้องนะครับ
20 หาร 2 ได้ 10 ตัวข้างหน้าคูณกัน 30 ตัวหลังพี่ยังรออยู่ เอาแบบไม่จิ้มเครื่องเลขนะ วิธีการคูณครับ ลบจุดก่อน ตั้ง 19 คูณ 15 จุดค่อยมาทีหลังน้อง หากน้องๆคูณเลขได้อย่างถูกต้องนะครับคำตอบต้องพูดว่าลบ 28.5 ถ้าคิดเลขถูกนะ 9 5 45 เอา 5 ไปคูณต่อ 5 1 5 บวก 4 เป็น 9 จริงไหม หลักต่อไปเราใส่0ก่อนจ้ะ แล้วก็เอาแม่ 1 คูณต่อเลยจ้ะ 1 คูณ 9 เป็น 9 1 คูณ 1 ได้ 1 เอ้ย บวกเลขครับ ได้ 5 9 บวก 9 18 ทด 1 285 เห็นไหม และเขามี 1 จุดใช่ไหมเอ่ย เติมจุดทีหลังสุด เขาบอกเลยว่าเด็กม .6 นะครับหลายๆคนที่พี่สอนเนี่ยนะครับคูณเลขตรงนี้ไม่ค่อยเป็นเลยน้องนะครับน่าจะมาจากช่วงโควิดก่อนหน้าที่น้องเรียนออนไลน์แล้วน้องหลับกันใช่ไหมทุกคนนะครับเรียนออนไลน์สบายๆนะครับผ่านซูมนะครับคุณครูให้ปิดกล้องนะครับหลับเลยใช่นะครับโอเคนะครับผมน้องๆลบเลขได้เลยครับวัยรุ่น30ลบด้วย 28.5 30ลบด้วย 28.5 เอ้ย 1.5 ครับตัวเลข 1.5 ครับเมื่อโดนคูณ 10 มันจะมีการเลื่อนจุดหรือหนูลองคิดตามก็ได้ครับ15คูณ10เป็น150ถูกไหม150เติมจุดเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ครับส่วนใครที่เนื้อหามอต้นแม่นยำก็จะรู้เลยว่าตัวเลขที่คูณ10ครับจะต้องโดนเลื่อนจุดทศนิยมครับนี่คือแบบฝึกหัดข้อ2ครับข้อต่อไปครับมีความใกล้เคียงนะครับกับข้อสอบนะครับในยุคปัจจุบันที่สุดเลยนะครับความต่างของข้อนี้กับ2ข้อที่ผ่านมาขอย้อนนิดๆหน่อยๆครับข้อ1ผลบวก10พจน์ข้อ2ผลบวก20พจน์ข้อ3จงหาผลบวกกี่ตัวทุกคนไม่รู้ไม่รู้เฉยเลยไม่บอกเฉยเลยเมื่อโจทย์เขาไม่บอกมาเราก็ต้องหาถูกต้องไหมครับทุกคนโดยวิธีการหาจำนวนพจน์นะครับขั้นแรกเลยนะครับทุกคนหาค่า n ก่อนครับเพราะว่าโจทย์มันไม่ให้ n มาโดยตัว n เราหาจากสูตรว่า an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1 d เขียนสูตรก่อน an ครับหมายถึงพจน์ท้าย61 a1 ครับพจน์แรกจ้ะ1นี่คือพจน์ท้ายนี่คือพจน์แรกต่อมาตัว n ครับเราไม่รู้เด็กๆบวก n ลบ1 d different d different แปลว่าผลต่างตัวเลขเพิ่มขึ้นทีละ3ครับผมคูณ3ตรงนี้มีประเด็นสำคัญหน่อยๆครับน้องๆเรื่องของการแก้สมการหาค่า n ให้เจอเด็กส่วนใหญ่ 80% ครับเริ่มด้วยการทำอย่างนี้ครับคูณเข้าไม่ได้ผิดครับแต่ว่าช้าอยากให้หนูมองงี้จังมองคณิตศาสตร์เหมือนก้อนหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนไหนยกง่ายให้ยกก้อนนั้นก่อนจ้ะยกเลข1ข้ามฟักไปย้ายเลข1ข้ามฟักไปลบ60ถูกไหมฮะฝั่งขวาเขียนเข้ามาก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้นแล้วเราก็จะเห็นว่าวงเล็บเขียนติดกันแปลว่าคูณกันถูกต้องไหมครับทุกคนการคูณต้องย้ายลงมาทำอะไรครับน้องหารจ้ะนะครับการคูณเราย้ายมาหารจ้ะนี่แบงค์20 3 ใบได้60 บาทครับ60ส่วน3ได้20นะครับ20เท่ากับ n ลบ1โอเคนะครับข้อสอบข้อนี้จึงมีทั้งหมด21พจน์ครับน้องๆขั้นแรกครับทุกคนการหาจำนวนพจน์เริ่มด้วยการเขียนสูตร an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1 d
แต่สิ่งที่ยากนะครับสำหรับน้องๆก็คือการย้ายฝั่งแก้สมการหาค่า n นะครับถ้าใครแม่นเรื่องการแก้สมการถ้าใครแม่นเรื่องการหารการคูณการบวกการลบไม่น่าจะมีปัญหานะครับทุกคนเราจะหาค่า n ได้แน่ๆแต่ถ้าน้องอยากไวสมมติว่าเรามีปัญหากับการแก้สมการหลักสูตรเร่งรัดพรุ่งนี้จะสอบแล้วจำสูตรไม่ได้เลยนะครับย้ายฝั่งก็ยังไม่เป็นเลยนะครับเปลี่ยนสูตรกันดีกว่าน้องที่มาที่ไปมาจากวิธีการสอนเมื่อกี้นะครับโดยกระบวนการทำนั้นมันเกิดจากตัวท้ายลบตัวแรกหารด้วยดีแล้วบวก1งงค่ะตัวท้ายพจน์สุดท้ายนี่จ้าตัวแรกพจน์แรกนี่จ้า1ค่าดีเลข3บวก1ตอนจบวิธีนี้จะเหมาะสำหรับน้องๆที่งงว่าต้องย้ายอะไรเจอสมการปุ๊บงงละย้ายอะไรก็ไม่รู้งั้นจำสูตรเลยนะครับท้ายลบแรกหารดีบวก1ไปครับ6 ลบ1 6 ลบ1 60จริงไหม60หาร3 20บวก1ฮิวคำตอบเหมือนเป๊ะในช้อยเขาใช้คำว่าผลบวกนั่นแสดงว่าน้องๆจะต้องเข้าสูตรอนุกรมคือผลบวกผลรวมนะครับเด็กหมายถึงตัวเลขหลายๆตัวที่มาต่อกันอยู่ลุยเลยครับวัยรุ่นสูตรที่ใช้มีตัวท้ายใช่ไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นสูตรคือ f n n ส่วน2นะครับ n ส่วน2 a 1บวก a n นี่จ้ะบางคนเรียนไปเรียนมาทำนองคุ้นๆนะครับสาธุนะครับตัว n คือจำนวนพจน์เมื่อกี้เพิ่งหาค่าไปใช่ไหมเอ่ยมาจ้า21ครับ a 1แปลว่าพจน์แรกในโจทย์ครับ1ครับ a n พจน์สุดท้ายน้องนั่นก็คือ61ครับมีอีก1จุดอ่อนที่พี่สัมผัสเด็กในยุคนี้ในรุ่นนี้ได้ว่าเด็กเนี่ยชอบหารเลขที่หารไม่ได้เราแบ่งครึ่งแล้วเขียนเลขเป็น 10.5 นะครับการทำแบบนี้ทำให้คณิตมันยากขึ้นน้องนะครับส่วนตัวแล้วพี่บอกว่าไม่ต้องหารถ้ามันหารไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดไม่ควรจะตัดเป็นจุดทศนิยมครับน้องแต่เราควรจะติดมันไว้เหมือนเดิมเลยครับทำไมครับพี่ใจเย็นจ้าลองดูเลขต่อน้องๆเห็นไหมครับในวงเล็บเป็นเลขคู่เราก็ควรเอาเลข2ไปตัดตัวหลังจริงไหมไปแซบ2 1 2 2 3 6 2 1 2ท่องแม่สุดคูณธรรมดาเลยครับเด็กเรานำเลข2ไปตัดเลข6ครับ2 3 6 2 1 2คูณเลขครับผมตัวเลขเหลือแค่21ครับคูณ31ครับ21ครับน้องคูณ31ครับน้องลองไปคูณดูนะครับคำใบ้ดูช้อยช่วยก็ยังได้เลยลงท้ายด้วย9ลงท้ายด้วย0ฮัลโหลลงท้ายด้วย0ไปลงท้ายด้วยเลข1เราสามารถดูเลขลงท้ายได้ในกรณีที่คนแต่งข้อสอบเขาแต่งช้อยไม่เก่ง1คูณ1ต้องลงท้ายด้วยอะไรครับน้อง1แน่นอนข้อนี้ตอบ4ครับทุกคน
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเราเนี่ยมันเกิดขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของแผนพัฒนาประเทศ 20 ปี ซึ่งการเกิดมหาวิทยาลัยการกีฬาเนี่ยมันเกิดมาอยู่ในแผนของการพัฒนากีฬาชาติ ก็คือโดยการยกฐานะจากสถาบันการพละศึกษาเดิมมาเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเราก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่น้องใหม่เกิดใหม่เอี่ยมเลยครับในหลวงรัชกาล10ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าลงพระประมาภิไธยนะครับในพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติก็ทำให้เกิดมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับขึ้นซึ่งเราก็จะมีตัวสำนักงานอธิการบดีเนี่ยอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็มีวิทยาเขตทั้งหมดทั่วประเทศไทยก็คือมาจากวิทยาลัยพละศึกษาเดิมโดยบทบาทภารกิจนะครับก็คือจัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้เป็นสถานศึกษาทางด้านวิชาการและวิชาชีพทางด้านวิชาการก็คือเรื่องของศาสตร์ในสาขาต่างๆไม่ว่าจะเรื่องของการกีฬาเรื่องของการพละศึกษาเรื่องของนันทนาการเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาวิทยาศาสตร์สุขภาพเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าต่อไปนี้ในวิชาชีพต่างๆเกี่ยวกับการกีฬาน่าจะต้องมีเบ้าหรือมีแหล่งผลิตที่มันเป็นมาตรฐานตั้งแต่ผู้ฝึกสอนนักกีฬาผู้ที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ในทุกภาคส่วนที่เราพูดในภาพรวมก็คือบุคลากรทางการกีฬาที่นี่นะคะเปิดสอน3 คณะนะคะมีทั้งหมดด้วยกัน6 หลักสูตรนะคะคณะที่1คณะศึกษาศาสตร์2คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย3คณะศิลปศาสตร์ค่ะศึกษาศาสตร์เนี่ยค่ะก็จะเน้นหนักในการเรียนไปทางเป็นครูพละศึกษานะคะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพเนี่ยนะคะเปิด2 หลักสูตรมีสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายและสาขาวิทยาศาสตร์ฝึกสอนกีฬานะคะเน้นพัฒนาร่างกายและจิตใจของนักกีฬาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเพื่อที่จะไปปฏิบัตินะได้เต็มศักยภาพโดยเชื่อมโยงศาสตร์หลายๆศาสตร์เข้าด้วยกันคณะศิลปศาสตร์นะคะเปิดสอน2 หลักสูตรนะคะหลักสูตรที่1สาขาบริหารจัดการกีฬาและหลักสูตรที่2สื่อสารการกีฬาซึ่งทั้ง2 หลักสูตรนี้ก็มีศาสตร์วิชาพื้นฐานทางวิชาชีพแตกต่างกันและทั้ง3 คณะวิชาของเราเนี่ยนะคะเป็นสาขาวิชาที่กพ.รับรองเงินเดือนที่สามารถไปบรรจุเป็นข้าราชการได้ที่นี่เรามีบุคลากรที่เพียบพร้อมเรื่องของความรู้ที่จะสอนน้องๆให้น้องๆไปตามกีฬาที่น้องๆใฝ่ฝันไว้ว่าอยากจะประสบความสำเร็จในอนาคตตัวผมเองก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดน้องมีความชอบก็ให้ทำให้มันเต็มที่ให้ทำสุดความสามารถของเราครับไม่ต้องไปคิดว่ามันจะดีหรือไม่ดีขอแค่เราทำออกมาให้มันเต็มที่ที่สุดที่เราทำได้ผมเชื่อว่าอนาคตมันดีแน่นอนครับที่นี่ก็ให้อาชีพผมก่อนพูดได้เลยว่าให้อาชีพเลยครับเพราะว่าผมมาจากนักศึกษาคนหนึ่งครับที่เริ่มเรียนมาก็พยายามฝึกฝนตัวเองครับเรียนรู้แล้วมีวันหนึ่งได้รับโอกาสได้ขึ้นไปสู่ทีมสโมสรสุพรรณบุรี FC มีโอกาสได้เรียนสู่การเป็นโค้ชอาชีพผมสามารถกลับมาที่นี่ทุกครั้งและผมรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ก้าวเข้ามาครับกีฬาปัญญาพิเศษที่ทำคนให้เป็นคนมันก็สอดคล้องกันมันทำให้คนเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับมีจิตใจที่มั่นคงนะครับสามารถเผชิญกับปัญหาได้สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้กีฬามันก็จะหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่มีความแข็งแรงนะครับมีจิตใจที่แข็งแกร่งโอเคครับลองดูข้อสอบเข้ากันดีกว่าครับว่าตรงตามเนื้อหาที่น้องๆเคยเรียนหรือเปล่าในโจทย์ครับเด็กกำหนดตัวเลขมาให้ครับว่า100 101 102
จุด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 จนถึง999ครับเซต A อยากได้จำนวนที่เท่าไหร่ครับจำนวนที่อยู่ในเซต S โดยเงื่อนไขนั้นคืออะไรครับหาร5แล้วเหลือเศษ4ครับน้องคิดสดได้ไหม100หาร5เราเรียกว่าหารลงตัวเขาหารได้20ถูกไหมครับตัวเลขแรกสุดเลยครับน้องที่หาร5แล้วเหลือเศษ4นั่นเป็น104จ้าลองหารดูก็ได้ครับ104หาร5ไป515 520 5หาร4ไม่ได้ใช่ไหมครับเราจึงเรียกตัวท้ายว่าตัวเศษชัดนะครับทุกคน104โดนหารด้วยเลข5ครับเหลือเศษ4ครับผมเลขต่อไปก็จะเป็น109ครับเพราะ110เลขที่ต่อมานะครับมันจะหารลงตัวเลขของเราจะห่างกันทีละ5แต้ม5แต้ม5แต้มครับน้องเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงเลข999ครับถามว่ายากขึ้นจากแบบฝึกหัดยังไงบ้างแบบฝึกหัดเขาให้เลขหนูมาเลยใช่ไหมครับแต่ข้อนี้มีอะไรยากขึ้นบ้างเอ่ยยากแค่ว่าหาตัวแรกกับหาตัวท้ายให้เจอสุดท้ายครับผมวิธีการทำเรายังคงทำเหมือนเดิมโจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถามผลบวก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 ให้เอาทุกตัวมาบวกกันสูตรที่ใช้ได้แก่ SN n ส่วน2 A1 แล้วก็บวก AN ตัว N เราทราบไหมครับเราไม่รู้เขาไม่บอกมาจริงไหมนะครับเมื่อเขาไม่บอกมาครับพี่เมธจึงชอบแนะนำนะครับว่าเด็กจำสูตรตรงนี้ไปเลยครับไวมากนะครับท้ายลบแรกหารดีบวก1ตัวท้ายลบตัวแรกหารด้วยดีและบวก1นี่ครับเอาตัวท้ายกับตัวแรกมาลบกันถัดจากนั้นหารด้วยผลต่างบวก1เก็บไว้ทีหลังนะครับบวก1เก็บไว้หลังสุดเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาครับ999ตัวแรกครับ104ไปครับตัวดีผลต่างครับต่างกัน5แต้มแล้วก็บวก1ครับผม999ครับลบด้วย104ครับเป็น895ครับหาร5และพยายามฝึกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฝึกหารเลขสดฝึกคูณเลขสดแบบที่ไม่จิ้มเครื่องเลขนะครับเพราะว่าตอนสอบเครื่องเลขของม.6 เอาเข้าไม่ได้นะครับต้องคำนวณมือต้องคำนวณสดนะครับ515หนูลบเลข5735จะหารเลขแม่นจะคูณเลขแม่นต้องจำแม่สุดคูณให้ได้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวการคูณการหารเข้ามาเองแม่สุดคูณต้องแม่นก่อนเลยนะครับลบกันได้45เฮ้ย59นี่ครับทุกคนหารลงตัวโอเคตัวนี้น้องๆไปทดแยกในกระดาษทดนะครับพี่เมธขออนุญาตลบออกนะครับจากตัวเลขเมื่อสักครู่ครับพี่เมธหารเลขสดๆครับผมได้ตัวเลขเต็ม100นะครับ79ครับผมบวก1วัยรุ่นต้องรวมกันได้180เด้อตัวที่เราหามาครับเรียกว่าตัว n ตัว n คือจำนวนพจน์ครับตั้งแต่104 109ไปจนถึง999ครับมีตัวเลขทั้งหมด180จำนวนถูกไหมนำค่าเข้าไปใส่ต่อจ้า s 180ไปครับ180ส่วน2 a 1ตัวแรกครับตัวแรกคืออะไรอย่าเบลอใส่เลข100เนี่ยใช้ไม่ได้นะน้องเราจะต้องใช้ตัวเลขที่หาร5แล้วเหลือเศษ4ที่น้องเพิ่งหามาเมื่อสักครู่ครับนั่นคือ
104ใช่นะครับต้องเป็น104นะครับเด็ก104จ้าน้องจ๋าบวก an คือ999นี่ครับ180แบ่งครึ่งหนึ่งหาร2ท่องไม่2ครับหารสั้นครับน้องซ่อง1ซ่อง48ซ่อง98เอียนะครับได้เลขเป็น90ถูกไหม104บวกกับ999ครับเด็กเท่าไหร่เอ่ย1103ครับลองทดเลขดูก็จะเข้าใจว่าเลขนี้มาจากไหน9บวก4เป็น13ทดด้วย1ชัดเลย9เมื่อกี้ทด1เป็น10ทด1นี่ใส่0เขียน1จ้ะเลขข้างหน้าครับผมบวกกันได้11น้องครับและนี่คือข้อสอบเข้าตอนปี63คนแต่งช้อยเขายังแต่งช้อยไม่เก่งเหมือนเดิมขอโทษนะครับไปว่าเขานะครับปีนี้ระวังนะครับทุกคนนะครับ93เป็นเท่าไหร่27เห็นไหมปีนี้เขาแต่ง27ทุกช้อยแน่น้องนะครับน่ารักนะครับสำหรับวิธีการคูณนั้นนะครับน้องเก็บเลข0ไว้ก่อนและหนูเอา1103ไปคูณ9นะครับไปรุ่น1103คูณ9ลองไปทดดูนะน้องๆจะได้เลขแบบนี้นะ9927ลองไปคูณดูนะครับน้องแล้วก็เอาสูตรมาเติมหลังสุด easy bro เด็กๆนะครับเห็นไหมว่าข้อสอบที่เขาสอบเข้ากับแบบฝึกหัดที่น้องได้เรียนที่โรงเรียนจริงๆแล้วถือว่าตรงกันนะครับตรงตามเนื้อหาที่เราเรียนเลยทุกคนแต่ว่าตอนสอบมันจะมีโมเมนต์เบลอนะครับนอนก็ไม่หลับตื่นก็เช้าไปถึงห้องสอบก็ง่วงนะครับผมฟุบหลับเลยใช่ไหมน้องนะครับแล้วเราก็สอบหลายวิชาด้วยนะครับโอเคครับผมน้องลองตรวจสอบทบทวนความถูกต้องครับลุยต่อค่ะนะครับผมข้อต่อไปให้แม่ขอโจทย์ที่ยาวมากขึ้นทุกคนรู้ไหมครับว่านี่คือข้อสอบสายศิลป์ O-NET ถือว่าเป็นข้อสอบคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับเริ่มครับ2บรรทัดแรกจับใจความได้ว่าเขาต้องการค่าปรับแล้วส่งมอบอาคารล่าช้า1วันโดนปรับ 40,000 ถ้า2วันครับน้องโดนปรับเท่าไหร่ปรับ 40,000 ก่อนวันแรกแล้วเอามาเพิ่มอีกครับ 50,000 ต่อมานะครับส่งมอบอาคารล่าช้า3วันคิดเป็นค่าปรับ 40,000 กับ 50,000 ที่โดนไปแล้วใน2วันแรกวันนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก 60,000 เห็นไหมครับว่าลำดับนี้อนุกรมนี้เพิ่มขึ้นทีละ 10,000 40,000 ต่างจาก 50,000 10,000 ครับ 50,000 ต่างจาก 60,000 อีก 10,000 ครับเด็กทุกคนเห็นเลขในข้อสอบสายศิลป์นะว่าเลขเริ่มน่ารักหลักล้านจ้าหลักล้านจ้าเขาบอกว่าครับโดนปรับเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะส่งมอบอาคารนะครับบริษัทนี้เนี่ยส่งมอบอาคารนะครับถ้าส่งตรงเวลาข้อสอบพูดว่าส่งในเวลาที่กำหนดกำไรเนี่ย5 ล้านแต่หลังจากส่งมอบอาคารพบว่ากำไรเหลือแค่นี้กำไรหายไปไหนน้องโดนปรับจริงไหมครับจากเดิมกำไรตอนแรกต้องเป็น5 ล้านส่งช้าครับน้องเหลือ3,530,000 แสดงว่าบริษัทนี้โดนปรับเท่าไหร่ครับเด็กเงินทั้งหมดที่เขาโดนปรับรวมกันครับเท่ากับ 1,470,000 ครับและนี่เป็นปีแรกครับน้องที่ข้อสอบสายศิลป์ปรากฏหลักล้านนะครับเพราะเขาแต่งมาเพื่อที่ว่าเด็กชอบบวกเลขสดๆกันคำว่าบวกเลขสดนะครับเป็นแบบนี้ทุกคนในห้องสอบน้องเคยอาจทำแบบนี้แน่ๆเพื่อคะแนนของตัวเองที่เมย์ก็เคยทำตอนที่เมย์อยู่ม.5 ที่เมย์บวกสดเลยจำสูตรไม่ได้1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 4 เป็น 10น้องครับเสียเวลามากครับกับการบวก
นะครับเลขทีละตัวทีละตัวอย่าลืมว่าข้อสอบมีหลายข้อนะครับ1ข้อเนี่ยถ้าเราใช้เวลานานข้ออื่นพวกเราจะทำไม่ทันอันนี้เป็นสาเหตุเลยนะครับที่เราจะต้องฝึกใช้สูตรฝึกจำสูตรนะครับน้องโดยสูตรที่เราจะต้องใช้เป็นแบบจุดไม่รู้ตัวสุดท้ายใช่ไหมครับแสดงว่าต้องใช้สูตร2สูตรทางด้านขวามือคืออะไรเอ่ย f n n ส่วน2ไป 2a 1จำได้หรือยังครับบวก n ลบ1คูณ d นี่ครับส่งมอบอาคารล่าช้าไปกี่วันหาตัว n ครับ n เราไม่รู้ครับผม 2a 1คือ2คูณพจน์แรก2คูณ 40,000 ไป n ครับเราไม่รู้ครับผมตัวดีมาอีกแล้วเจอบ่อยเหลือเกินดีเพื่อนรักนะครับ d different ผลต่างตัวเลขห่างกัน 10,000 แต้มเด็กๆครับเนื้อหาอนุกรมน้องต้องติดตัวไปด้วยนะครับเพราะว่าใครที่จบมหาลัยแล้วต้องสอบกพ.นะครับเข้ารับราชการนะครับมันก็จะมีนะครับลำดับนะครับตัวนี้เข้าไปเกี่ยวด้วยแต่ว่าจะไม่มีสูตรนะเราจะต้องดูว่าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับเรื่องนี้ให้ฝึกไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าใช้ในอนาคตแน่ๆดีแปลว่าผลต่างครับน้องผลต่างห่าง 10,000 รวมกันแล้วนะครับโดนปรับทั้งหมด 1,470,000 ครับทุกคนตัวเลขค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวเชียวแต่หากพวกเรามีประสบการณ์ในการทำข้อสอบคณิตศาสตร์อยู่บ่อยๆแก้สมการเก่งๆทำโจทย์เยอะๆน้องจะรู้ว่าตัวเลขในข้อนี้น้อยนะทำไงครับพี่ตัดศูนย์ทิ้งน้องไปแซบตัดแช่ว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 ฝั่งซ้ายมือตัดศูนย์4ตัวตรงกลางตัดศูนย์4ตัวนะครับฝั่งขวาตัดศูนย์4ตัวแช่วทำได้ไงอ่ะน้องครับเราสามารถหารตัวเลข 10,000 ทั้งระบบสมการนี้จริงไหมครับการหาร 10,000 เลข0จะโดนตัดนะครับหายจ้อยหายไปจนหมดเลยครับผมเลขน่ารักครับคนแต่งข้อสอบแต่งเก่งมากเลยครับแต่งเลขหลักล้านมาให้เด็กกลัวแต่คนที่เขากล้าทำเห็นไหมเอ่ยเลขเหลือน้อยนิดกระชิดติดไปครับน้อง147เท่ากับ n หารด้วย2ในวงเล็บเหลือเลข2คูณเลข4โยกลายเป็น8ด้านขวาเหลือ n ลบ1ครับบวก n ลบ1ครับทันใช่ไหมครับทุกคนครับแต่งโจทย์ให้ดูน่ากลัวทำไปทำมาดูสิเลขน่ารักเหลือน้อยแล้วครับทุกคน2คูณไขว้ครับจากการหารต้องย้ายคูณไขว้คูณขึ้นไปขออนุญาตคูณนะครับได้ตัวเลขเป็น294ครับถัดมานะครับ8ลบ1ต้องเป็น7ครับบวก n โอเคนะครับทีนี้เด็กๆก็จะเห็นได้ว่าตัว n เนี่ยใครหลายๆคนเจอค่า n เจอค่า x เจอค่า a เจอค่า b ในคณิตศาสตร์เริ่มกลัวละน้องๆครับข้อนี้เนี่ยเป็นข้อสอบสายศิลป์ O-NET เป็นตัวพื้นฐานเพราะฉะนั้นที่ไม่ขอสอนแบบเด็กศิลป์ที่พี่สอนคือพี่สอนให้เขามั่วเลขคำว่ามั่วเลขในที่นี้คือลองแทนค่า n มั่วๆเข้าไปต้องลองก่อนสักเลขถึงจะรู้ลองมั่วดูครับอันนี้ที่ไม่สอนแบบเด็กศิลป์นะแต่เดี๋ยวเด็กวิทย์ใจเย็นนะเด็กวิทย์เนี่ยยากแน่ๆต้องคูณเข้าแล้วน้องจะได้ค่าเป็นอะไรครับ 7n บวก n กำลัง2เดี๋ยวเราต้องแยกตัวประกอบแต่น้องๆครับการสอบเนี่ยมันต้องยืดหยุ่นอะไรก็ตามที่มันรัดได้ก็รัด
อันไหนที่รัดไม่ได้ก็ไม่ต้องรัดในพาร์ทนี้วิธีการคิดให้ไวเลยสุ่มเลขลองแทนเลขดูมั่วๆครับน้องเช่นที่ไม่เขียนว่ามั่วนะมั่วก่อนไม่รู้ว่ามั่วn เป็น10น้องจ๋า10บวก7เป็น17ใช่ไหมครับมั่ว n ก่อนครับผมน้องเราแทน n เข้าไป10คูณ17กลายเป็น170ทุกคนครับมันได้294ไหมเอ่ยมันไม่ตรงใช่ไหมเรามั่ว10แล้วมันไม่ตรงแสดงว่าเราต้องเพิ่ม n หรือว่าลด n ครับน้องคำตอบคือเพิ่มครับมั่วต่อไหนลองเพิ่ม n สิตามที่พี่บอกไป n เป็น13บวก720ขอคูณเลยนะ2เท่าของ13ต้องเป็น260เฮ้ยใกล้แล้วใช่ไหมครับตอนแรกแทนเลขได้เลข170ห่างเหินเลยก็เลยเพิ่ม n ใช่ไหมน้องโดยคำตอบข้อนี้ค่า n เราจะได้ว่า14ครับเด็กมั่วต่อคือเพิ่ม n ไปแทน n เป็น14ตรงนี้ครับ7บวก14กลายเป็น21หากน้องลองนำตัวเลข2เลขนี้มาคูณกันดูครับน้องเราก็จะได้ตัวเลขออกมาเป็น294เป๊ะทันไหมครับสรุปข้อนี้ตอบ14วันวิธีการสอนตรงนี้ให้เมธใช้ในการสอนน้องๆสายศิลป์นะครับทุกคนนะครับเพราะว่าง่ายดีส่วนเด็กสายวิทย์ครับน่ารักกว่าเด็กสายวิทย์เนี่ยพวกเราเรียนมาแบบเข้มข้นเข้มแข็งคณิตศาสตร์ชั้นนำกระจายเข้าเลยเพ่นี่ครับแล้วมันจะโหดน้องเดี๋ยวน้องดูนะความโหดจะอยู่ตรงที่ว่าการแยกตัวประกอบเนี่ยเราจะต้องดูตัวสุดท้ายใช่ไหมครับเด็กน้องๆลองคิดตามพี่เมธนะในห้องสอบน้องๆนึกออกไหมครับว่าแม่สุดคูณอะไรคูณกันได้294นึกไม่ออกใช่ไหมน้องมันใช้เวลานานใช่ไหมครับเห็นไหมแม่สุดคูณอะไรคูณกันได้294นะครับเราคิดนานมากน้องต้องมาทดเลขอีกใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับข้อสอบข้อนี้เกิดมาจากเลข21กับเลข14ที่เราทดไปข้างต้นครับน้องอันนี้แบบเด็กวิทย์เข้มแข็งเข้มข้นนะครับเขาทำแบบนี้กัน n ที่น้องได้มา n ที่น้องได้มาก็คือ14ครับคำตอบแรกกับลบ21ครับคำตอบที่2เด็กวิทย์ลองยืดหยุ่นนะครับลองเรียนแบบเด็กศิลป์บ้างแทนเลขเข้าไปเลยยัดตัว n เข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับวันต้องไม่ติดลบวันต้องไม่ติดลบตัดลบ21วันทิ้งโอเคนะครับประมาณนี้ครับน้องๆลองไปให้เพื่อนสายศิลป์ลองทำดูที่แม่ค่อนข้างมั่นใจ 100% เลยครับว่าเด็กศิลป์จำนวนมากนะครับแยกตัวประกอบไม่เป็นอันนี้จะเป็นจุดอ่อนนะครับของในช่วงนี้เลยผ่านโควิดมาแล้วนะครับม.ต้นนะครับพื้นฐานไม่แน่นเท่าไหร่นะครับจึงทำให้พวกเราแยกตัวประกอบไม่ค่อยแกร่งเท่าไหร่นะครับขออีก1ข้อสุดท้ายนะครับทุกคนข้อสอบข้อสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวข้อสอบ A Level ปีล่าสุดของเด็กสายวิทย์เข้มแข็งเข้มข้นมาดูกันครับ A Level 66ครับรูปที่1ครับเป็นรูปไม้ขีดโดยรูปไม้ขีดตรงนี้ครับเราเรียกมันว่ารูปไม้ขีดขั้นที่1ครับมี1ขั้นรูป2ครับใช้ไม้ขีด2ขั้นรูป3ครับน้องใช้ไม้ขีดนะครับ3ขั้นครับเด็กในข้อสอบจะมีคำว่าขั้นด้วย1ขั้น2ขั้นแปลว่า2ชั้น3ขั้นแปลว่า3ชั้นโอเคนะครับเขาให้นะครับไม้ขีดไฟ1ก้านเป็นรูปตามนั้นเจอโจทย์แปลงโจทย์ให้เหมือนตามเนื้อหาที่เราเคยเรียนมาดูนะครับไม้ขีดมี4ก้านจ้ะต่อไปรูป2นับไม้ขีดที่เพิ่มขึ้นสิ1 2 3 4 5 6 4บวก6ชัดเลยไหนดูรูป3สิ
ดูไม้ขีดที่เพิ่มขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8ทุกคนครับภาพต่อมาเป็น4บวก6บวก8แล้วเดี๋ยวรูปต่อไปก็ต้องเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจริงไหมครับน้องจนไม้ขีดเนี่ยรวมกันได้990ก้านจ้ะข้อนี้ทำเหมือนกับข้อเมื่อสักครู่เลยครับเริ่ม n ส่วน2 2a 1บวก n ลบ 1d ตัว n เราไม่รู้พจน์แรกหนูรู้ว่าเป็นเลข4ตัวที่1ครับต่อมา n ลบ 1ค่า d ก็คือผลต่างห่างกัน2แต้มจ้ะน้องขอซูมตรงนี้นะครับทุกคนเท่ากับเลข990ครับทุกคนการแก้สมการตรงนี้ครับควรจะตัดทอนหาร2ให้ตัวเลขเขาน้อยลงตัดแซวนี่จ้ะ2หาร2ได้1เห็นไหมฮะ2หาร2ได้1ใช่ไหมครับทุกคนสบายและเลขเหลือน้อยแล้วครับน้องๆตัวเลขในวงเล็บค่อยๆรวมกันจ้ะนะครับรวมกันได้เท่าไหร่นะ4ลบ1มีค่ากลายเป็น3บวก n และเมื่อกี้ตอนที่แม่สอนแบบเด็กศิลป์ที่แม่สอนว่าให้มั่ว n ให้มั่ว n แต่ว่าการมั่วของเราต้อง make sense หน่อยน้องมันต้องลงท้ายด้วย0 10หรือเปล่านะ20หรือเปล่านะ30หรือเปล่านะครับข้อนี้ครับทุกคนพอน้องลองมั่วดูนะครับตัว n ที่ถูกต้องก็จะเป็น30เพราะเมื่อมันคูณกันมันจะลงท้ายด้วย0พี่เมธยัด n เข้าไปนี่จ้ะพี่เมธยัดตัว n เข้าไปนะครับเป๊ะเลยเนี่ยทำแบบศิลป์นะครับแฮปปี้แต่คูณเข้าเนี่ยจะยากหน่อยใช่ไหมน้องนะครับแต่ทุกคนเนี่ยไปฝึกทำได้นะครับทุกคนนะครับลองจดตรวจสอบทบทวนให้เรียบร้อยนะครับเด็กตัวข้อสอบเรื่องของลำดับอนุกรมนะครับจะเป็นเนื้อหาม.5 ใช่ไหมครับน้องๆถ้าน้องจำได้นะครับเด็กม.4 ก็จะเป็นเรื่องเซตเลยน่ารักวาดภาพเติมเลขเข้าไปม.5 เริ่มคำนวณเข้มข้นแล้วครับน้องๆจำสูตรคำนวณนะครับหัวใจของบทลำดับอนุกรมนะครับน้องต้องจำสูตรจำตัวแปรให้ได้นะครับวันนี้กลับไปทบทวนจำสูตรนะครับโอเคนะครับขอบคุณที่ทุกคนตั้งใจเรียนนะครับน้องสำหรับใครนะครับที่ต้องการทบทวนนะครับอยากเรียนย้อนหลังนะครับสามารถเรียนได้ที่ www.etvthai.tv นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับเด็กสวัสดีครับผมติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไปแล้วนะครับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากดูย้อนหลังนะครับหรือว่าอยากทบทวนนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาไหนก็มีหมดเลยนะครับน้องๆสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยที่ www.etvthai.tv นะครับแล้วก็ห้ามลืมเลยนะครับเข้าไปกดติดตามกันด้วยที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กับพวกเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแต่คุณครูจะพูดถึงเรื่องการเข้าไปแทรกแซงราคาของรัฐและสามารถทำได้ 2 วิธีการหลักนั่นคือ 1. กำหนดราคาขั้นสูงและ 2. กำหนดราคาขั้นต่ำครูให้ทาย